Christmas Eve เพลงคริสต์มาสที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นถ้าเราพูดถึงเพลงที่จะกลับมาในทุกช่วงคริสต์มาสเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนเขาก็แซวกันว่าโอ้แม่มารายแครี่กลับมารับเงินบำนาญกันแล้วกับเพลง All I Want for Christmas Is You นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงที่เราไม่อาจหนีเพลงนี้พ้นเลยจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในญี่ปุ่นล่ะเพลงญี่ปุ่นที่โด่งดังที่สุดในช่วงคริสต์มาสมาอย่างยาวนานแถมเอาจริงๆนะมีมาก่อนเพลง All I Want for Christmas Is You อีกมันก็หนีไม่พ้นเพลง Christmas Eve ของยามาชิตะ ทัตสึโร่คนนี้ซึ่งปีนี้ครับปี 2024 เขาก็ยังคงทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องเป็นสถิติที่ยากจะหาใครมาเทียบครับเพราะเพลงนี้ของเขานั้นกลายเป็นเพลงที่ติดอันดับ Oricon Chart ติดต่อกันมาถึง39 ปีเข้าไปแล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานขนาดนี้และที่น่าแปลกใจก็คือในตอนนี้เขามีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าตอนแรกเพลงนี้นั้นเป็นเพียงเพลงที่ถูกโปรดิวเซอร์เขาปัดตกไปเพราะว่ามันไม่ดีพอเรื่องราวของเพลงนี้นั้นเป็นอย่างไรเนื่องในวันคริสต์มาสปี 2024 นี้เรามาชมเรื่องนี้กันครับ Christmas Eve เพลงที่ติดชาร์ตติดต่อกันนานที่สุดในญี่ปุ่นสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะก็เมอร์รี่คริสต์มาสกันด้วยในวันนี้นะครับจริงๆไทยเราก็อาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับคริสต์มาสมากแต่ว่ามันก็ถือเป็นเทศกาลที่สนุกแล้วนะบรรยากาศอะไรยิ่งถ้าช่วงนี้เราไปอยู่ในประเทศที่ฉลองคริสต์มาสกันอย่างจริงจังเนี่ยโอ้โหบรรยากาศคือดีมากๆนะครับซึ่งในญี่ปุ่นแม้จะไม่ได้เป็นประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าเรื่องฉลองคริสต์มาสเนี่ยญี่ปุ่นเองก็ไม่แพ้ใครนะครับมีวัฒนธรรมคริสต์มาสบางอย่างเป็นของตัวเองด้วยซ้ำและเมืองต่างๆก็เรียกว่าประดับตกแต่งสวยงามโรแมนติกมากๆเป็นเทศกาลของคู่รักในญี่ปุ่นนะซึ่งถ้าจะพูดถึงสิ่งที่สร้างบรรยากาศได้ดีที่สุดก็หนีไม่พ้นเพลงคริสต์มาสนี่แหละครับแน่นอนว่าถ้าพูดถึงเพลงคริสต์มาสอันดับหนึ่งในใจของหลายๆคนช่วงนี้ก็อาจจะนึกถึงเพลง All I Want for Christmas Is You ครับเพลงที่กลับมาติดชาร์ตทุกปีเปิดกันทุกปีซึ่งในญี่ปุ่นก็นิยมเปิดเพลงนี้เหมือนกันนะแต่ทว่ามันก็มีเพลงที่ติดชาร์ตในช่วงคริสต์มาสอย่างยาวนานยาวมากกว่าเพลงนี้ครับเพราะมันเป็นเพลงที่มีมาตั้งแต่ยุค 80 เลยแล้วก็กลับมาวนเวียนติดชาร์ตในช่วงคริสต์มาสจนถึงปัจจุบันปี 2024 นี้นี่คือหนึ่งในเพลงคลาสสิกตลอดกาลของวงการ J-POP ครับ Christmas Eve ทัตสึโร่ ยามาชิตะนั่นเองซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพูดถึงเพลงนี้ไปนะครับเพราะว่าเราเคยพูดถึงเพลงนี้ไปแล้วในคลิปประวัติของคุณยามาชิตะ ทัตสึโร่รวมถึงคลิปจัดอันดับ 10 เพลงคริสต์มาสที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเพลงนี้นั้นมาเป็นอันดับ1นะครับมันเป็นเพลงที่สมมงมากเพราะเป็นเพลงในประวัติศาสตร์ที่ติดชาร์ตทุกปีทั้งที่ตอนแรกมันเป็นเพลงที่ถูกปัดตกไปเพราะว่ามันไม่ดีพอทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นไปได้เพลง Christmas Eve ครับเป็นซิงเกิลที่ 12 ของคุณทัตสึโร่ ยามาชิตะที่ออกมาเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม ปี 1983 นะแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันเคยถูกรวมอยู่ในอัลบั้มที่ชื่อว่า Melodies นะครับอัลบั้มที่ 7 ของคุณยามาชิตะที่ออกมาในวันที่ 8 มิถุนายนของปีเดียวกันในขณะที่เขาอายุ 30 ปีนะครับซึ่งตอนที่อัลบั้ม Melodies ออกมาเนี่ยมันเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อในอาชีพนักดนตรีของเขาเลยก็ว่าได้นะครับเขารู้สึกว่ามันยากแล้วแหละที่ศิลปินอายุมากกว่า 30 จะยังคงออกเพลงฮิตออกมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงนั้นก็มีหลายคนที่ล้มเหลวแล้วก็เงียบหายไปหลายคนก็มองว่าคุณยามาชิตะเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จไปสู่จุดพีคไปแล้วในปี 1980 กับเพลงRight on time นะครับในตอนนี้มันก็น่าจะเข้าสู่ช่วงขาลงแล้วแหละซึ่งตัวคุณยามาชิตะเองก็คิดแบบนั้นว่าเขาคงอยู่ในวงการนี้ต่อไปได้ไม่น่าจะเกิน5 ปีนะในยุคที่ศิลปินหน้าใหม่เยอะแยะแฟชั่นเพลงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่นั่นก็เลยทำให้เขาทำอัลบั้มนี้ด้วยความตั้งใจใส่ใจในเนื้อเพลงมากขึ้นต่างจากก่อนหน้านี้ที่เขาเคยทำเพลงโดยจะเริ่มจากทำนองมาก่อนนะครับแต่นั่นก็ทำให้อัลบั้ม Melodies อัลบั้มนี้นั้นประสบความสำเร็จมากครับขึ้นอันดับ1แข่งกับอัลบั้ม Utopia ของมัตสึดะ เซโกะในตอนนั้นเรียกว่าแซงกันไปแซงกันมาเดี๋ยวที่1เดี๋ยวที่2ครับและอัลบั้มนี้ก็มีเพลงดังในตอนนั้นอยู่หลายเพลงนะไม่ว่าจะเป็นเพลง Kanashimi no Jodyหรือว่าโคคิอาสึการุนะครับเพลงนำที่เป็นแทร็กที่1แล้วก็แทร็กที่2ของอัลบั้มนี้แล้วก็มีอีกหลายเพลงที่โด่งดังนะแต่อีเพลง Christmas Eve เพลงเนี้ย
จะเรียกว่ายังไงดีล่ะมันคือเพลงแถมๆที่ยัดมาให้มันเต็มอัลบั้มไปอย่างนั้นเองครับเพราะว่าตอนอัลบั้มออกมาเนี่ยในเดือนมิถุนายนนะโอ้โหญี่ปุ่นอากาศกำลังร้อนเลยใครมันจะมาอินคริสต์มาสอะไรกันตอนนี้นะครับและเพลงนี้จริงๆมันคือเพลงที่เรียกว่าล้มเหลวเพราะจริงๆแล้วเพลงคริสต์มาสอีฟเนี่ยนะครับถูกเขียนขึ้นมาก่อนเพลงอื่นๆในอัลบั้มเลยนะมันถูกเขียนไว้ตั้งแต่ปี 1981 โดยเขาตั้งใจจะให้เป็นเพลงของภรรยาเขาครับในอัลบั้มของภรรยาเจ้าแม่ซิตี้ป๊อปมาริยาทาเคอุจินั่นเองแต่ว่ามันกลับเป็นเพลงที่ไม่ได้ถูกใช้ครับและคุณมาริยะนั้นก็เพิ่งออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวเบื้องหลังของเพลงนี้ในปี 2024 นี่เองครับว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ไม่ถูกใช้นะแต่มันเป็นเพลงที่ถูกปฏิเสธถูกปัดตกเพราะว่ามันไม่ดีพอต่างหากโดยไดเรคเตอร์ของคุณมาริยะในตอนนั้นบอกว่าผมว่าเพลงนี้มันไม่ดีพอที่จะมาอยู่ในอัลบั้มของคุณมาริยะได้นะครับว่าแล้วก็โยนมันทิ้งไปแบบไม่ใยดีซึ่งคุณมาริยะก็บอกตามตรงว่าจนถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมเพลงนี้ถึงถูกปฏิเสธในตอนนั้นแต่อย่างไรก็ตามเธอรู้สึกว่ามันดีแล้วแหละที่ผลออกมาเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเพลงนี้นั้นถูกปฏิเสธในการที่จะเป็นเพลงของเธอในตอนนั้นมันก็เลยกลายมาเป็นเพลงที่ดังที่สุดของคุณยามาชิตะทัตสึโร่สามีของเธอหลังจากนั้นถ้าเกิดในวันนั้นน่ะเพลงนี้ไม่ถูกปฏิเสธไม่แน่ว่าเพลงนี้มันอาจจะกลายเป็นแค่เพลงหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้มนั้นแล้วก็ถูกหลงลืมไปก็ได้ตัดภาพกลับมาครับในตอนที่เขาแต่งเพลงนี้ในปี 1981 นั้นอย่างที่บอกว่าคุณทัตสึเขาตั้งใจจะแต่งให้เป็นเพลงในอัลบั้มของภรรยาโดยที่ไม่ได้คิดจะให้เป็นเพลงคริสต์มาสอะไรเลยด้วยซ้ำครับในฝั่งดนตรีเขาบอกว่าเขาต้องการผสมผสานดนตรีแบบบาโรกผสมกับทางคอร์ดแบบป๊อปแบบยอดฮิตแบบโหลๆครับแล้วก็ใช้เพลงแคนนอนอีกหนึ่งเพลงคลาสสิกยอดนิยมครับมาเป็นธีมของดนตรีในเพลงนี้ด้วยเราก็จะได้ยินทำนองของแคนนอนในเพลงนี้อยู่นะส่วนเนื้อร้องนั้นเขาบอกว่าเขาค่อยมาคิดเนื้อร้องเอาทีหลังมันเริ่มมาจากท่อนแรกของเพลงอย่างหรือว่าฝนที่ตกกลางดึกนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เนื้อที่เขาคิดขึ้นมาใหม่หรอกมันเป็นเนื้อท่อนที่เขาเคยเขียนเอาไว้สมัยก่อนสมัยที่ยังเป็นวงชูการ์เบบุนะครับในยุค 70 อยู่เลยนะครับแต่คือไอ้เพลงเนี้ยมันเขียนไม่เสร็จหรือมีอยู่แค่ท่อนเดียวเขาก็เลยเอาไอ้ท่อนแรกที่เคยเขียนเอาไว้อะมาพยายามจะแต่งเนื้อใส่เข้าไปในเนื้อหาของมันว่าแล้วก็เลยผสมผสานเรื่องราวของการอกหักกับวันคริสต์มาสแล้วก็การมองโลกในแง่ร้ายนะครับจนสุดท้ายมันก็กลายมาเป็นเพลงคริสต์มาสอีฟเพลงนี้นั่นเองซึ่งเขาบอกว่าเพลงเนี้ยแต่งจนเสร็จใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเขียนมั่วๆก็เสร็จละแต่ว่าพอเพลงนี้มันถูกปัดตกไปในตอนนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าก็คงไม่ได้ใช้ละก็เลยเก็บมันเอาไว้นะครับแต่ไปมาพอมาทำอัลบั้มนี้ก็รู้สึกว่าเสียดายอะไหนๆก็แต่งเอาไว้แล้วใช่ไหมเอามายัดเป็นเพลงสุดท้ายในอัลบั้มของตัวเองก็แล้วกันซึ่งตอนอัดเพลงนี้ขอบอกว่าไม่ได้ง่ายเหมือนตอนแต่งเลยครับเขาบอกว่าท่อนที่ยากที่สุดในเพลงนี้คือท่อนประสานเสียงซึ่งมันมีแค่8 บาร์ในเพลงนี้แต่ว่าใช้เวลาอัดไปถึง8 ชั่วโมง48 เทคนะครับเรียกว่าโหแทบลากเลือดมากครับไอเพลงแถมเพลงนี้โดยเนื้อเพลงของเพลงนี้บอกถึงช่วงเวลาคริสต์มาสอีฟที่ต้องอยู่คนเดียวต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ทั้งที่อยากบอกรักอยากสารภาพรักแต่สุดท้ายแล้วเธอคนนั้นก็ไม่มาในวันที่มันเต็มไปด้วยหิมะอย่างเดียวดายแบบนี้ซึ่งพอมันออกมาเป็นอัลบั้มนะครับโอเคอัลบั้มนี้มันขายดีครับขึ้นมาเป็นอันดับ1บนชาร์ตแต่ตอนแรกเพลงนี้ก็ไม่ได้ถูกพูดถึงมากเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นแท็กสุดท้ายของอัลบั้มแล้วก็มาในช่วงหน้าร้อนเนาะจนมาถึงเดือนธันวาคมของปีนั้นครับประธานของค่ายเพลงในตอนนั้นเกิดมีไอเดียอยากจะขายเพลงคริสต์มาสแข่งกับค่ายอื่นแล้วก็มองว่าอีเพลงแถมที่มันทะลึ่งออกมาตอนหน้าร้อนอ่ะมันก็ใช้ได้นี่หว่าเอามาตัดขายเป็นซิงเกิลในช่วงคริสต์มาสดีกว่าหาตังค์ซึ่งซิงเกิลของเพลงนี้ก็เลยถูกวางขายเป็นซิงเกิลเดี่ยวๆนะครับในวันที่ 14 ธันวาคมปี 1983 เป็นแผ่น 12 นิ้วนะทำออกมาแบบลิมิเต็ดครับเพียงแค่ 30,000 ก๊อปปี้เท่านั้นเองเรียกว่าขายเอาขำๆในช่วงคริสต์มาสครับซึ่งก็โอเคแหละเพลงนี้ในตอนนั้นก็ขึ้นไปติดชาร์ตอันดับที่ 44 บน Oricon Chart ปี 1983 ได้ในฐานะของเพลงคริสต์มาสแต่แล้วมันก็ถูกลืมไปครับไม่ได้เป็นตำนานหรืออะไรหลังจากนั้นครับเขาก็ได้มีการทำเพลงนี้ออกมาเป็นแผ่น 7 นิ้วครับออกมาขายอีกครั้งในปี 1986คือพยายามจะขายเป็นเหมือนสินค้าประจำฤดูกาลโดยเอาของแถมนู่นนี่มาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเพลงนี้ก็เริ่มถูกพูดถึงในช่วงคริสต์มาสระดับหนึ่งนะแล้วก็กลับมาติดชาร์ตอีกครั้งในปี 1987 แต่จุดเปลี่ยนที่แท้ทรูครับคือในปี 1988 หลังการปฏิรูปรถไฟของญี่ปุ่นครับบริษัทรถไฟ JR ของญี่ปุ่นนั้นเขาได้จัดทำโฆษณาพิเศษขึ้นมาเรียกว่าเล่นใหญ่ครับมีการสร้างเป็นเหมือนละครสั้นหลายๆเรื่องแล้วก็มีตอนหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันคริสต์มาสครับเกี่ยวกับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกันแต่ก็มาพบกันอีกครั้งในชินคังเซ็นช่วงคริสต์มาสก็มาออกฉายในช่วงเดือนธันวานะครับปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จมากครับประสบความสำเร็จขนาดไหนนะเหรอต้องบอกก่อนว่าเดิมคริสต์มาสของญี่ปุ่นมันก็เหมือนกับทุกที่แหละครับมันเป็นวันสำหรับครอบครัวอะไรต่างๆนานาแต่หลังจากที่โฆษณาตัวนี้ออกอากาศไปในญี่ปุ่นครับธีมของวันคริสต์มาสในญี่ปุ่นนั้นเปลี่ยนเลยครับกลายเป็นวันของคู่รักไปแทน
เพราะโฆษณาตัวนี้เลยทำให้ต่อมาครับโฆษณาตัวนี้ที่ยอดนิยมมากๆก็เลยถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์โฆษณา Christmas Express นะครับแล้วก็ออกอากาศระหว่างปี 1989 ถึง 1992 เลยทีเดียวโหยาวนานมากๆนะครับซึ่งสิ่งที่ทำให้โฆษณานี้โรแมนติกมากเข้ากันดีกับโฆษณาตัวนี้มากๆก็คือเพลงประกอบครับโฆษณาตัวนี้เขาเลือกใช้เพลง Christmas Eve ของคุณยามาชิตะทัตสึโร่นั้นมาเป็นเพลงธีมซึ่งไม่ได้เลือกมาแบบมั่วๆนะเขาบอกว่าผู้ทำโฆษณาเนี่ยเลือกอย่างพิถีพิถันมากจนมาพบเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับธีมของโฆษณาเป็นอย่างดีมากๆพอเพลงนี้นั้นถูกเปิดออกทีวีบ่อยๆแล้วก็มันเข้ากับบรรยากาศของโฆษณาอยู่ชิบูย่าก็ได้ยินอยู่สถานีรถไฟก็ได้ยินตอนกำลังเดินข้ามแยกก็ได้ยินคือโอ้โหมันได้ยินทุกที่ในญี่ปุ่นครับในตอนนั้นเรียกว่าสถานการณ์พลิกเลยครับจากเพลงแถมเพลงที่ถูกมองว่ามันไม่ดีพอในตอนนั้นตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้วครับมันกลายเป็นตำนานมันกลายเป็นเพลงที่โด่งดังเป็นพลุแตกและกลายมาเป็นเพลงที่ดีที่สุดของคุณยามาชิตะไปเลยก็ว่าได้นะครับโดยในปี 1989 ที่โฆษณาออกฉายนั้นเพลงนี้กลับมาติดชาร์ตอันดับ1ของตารางแล้วก็เรียกว่าสร้างสถิติมากมายหลังจากนั้นมันครองชาร์ตอันดับ1อย่างยาวนานที่สุดกลับมาติดชาร์ตใหม่ได้ยาวนานที่สุดทำยอดขายได้อย่างยาวนานที่สุดแล้วก็ได้รับการจดสถิติใน Guinness Book ในสาขาของเพลงที่ครองชาร์ตติดต่อกันได้นานที่สุดนะครับและสถิตินี้ก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันในปี 2024 นี้เขาก็ยังคงทำเวอร์ชันปี 2024 ออกมาขายนะตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมครับก็คือเพลงนี้หลังจากกลับมาติดชาร์ตอีกครั้งในปี 1987 แล้วมันก็กลับมาติดชาร์ตทุกปีในช่วงคริสต์มาสครับยาวนานมาถึง38 ปีแล้วก็ถูกจดบันทึกสถิติเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรียกว่าเป็นเพลงที่ขาดไม่ได้สำหรับช่วงคริสต์มาสที่ญี่ปุ่นสำหรับคุณยามาชิตะแล้วเขาเคยเขียนบอกเอาไว้ว่าเพลงนี้นั้นมันเป็นเหมือนกับเพลงประจำตัวของเขาจากผลงานทั้งหมดเพลงนี้มันเป็นหนึ่งในไม่กี่เพลงที่รวบรวมทุกองค์ประกอบของเขาแล้วก็บาลานซ์มันได้อย่างแท้จริงนะครับทั้งเนื้อเพลงดนตรีการร้องการเรียบเรียงหรือแม้แต่การมิกซ์ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดในฐานะของเพลงที่ฮิตที่สุดสำหรับเขานะแล้วก็เป็นเพลงที่เขานั้นต้องเล่นแทบทุกครั้งในคอนเสิร์ตคุณยามาชิตะพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งว่าศิลปินไม่ผิดนะที่จะเล่นเพลงฮิตของตัวเองในคอนเสิร์ตนะครับคือคนที่มาคอนเสิร์ตบ่อยๆก็คงจะคิดแหละว่าอีกแล้วเหรอวะเล่นเพลงนี้อีกแล้วน่าเบื่อจังเลยแต่เขาคิดว่าสำหรับคนที่มาคอนเสิร์ตของเขาเป็นครั้งแรกนี่มันเป็นโอกาสแรกของพวกเขาที่จะได้ฟังเพลง Christmas Eve นะครับเพลงที่ดังที่สุดของเขาดังนั้นเขาบอกว่าตัวเขาจะไม่หยุดเล่นมันในคอนเสิร์ตแน่ๆจากเพลงที่ไม่ถูกเลือกเพราะว่ามันไม่ดีพอนะครับปัจจุบันเพลงนี้ก็กลายเป็นตำนานเพลงหนึ่งของโลก J-POP ติดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันมันมีออกมาหลายเวอร์ชันนะครับทั้งภาษาอังกฤษหรือว่าเวอร์ชันของปีต่างๆแล้วก็ยังคงทำรายได้ให้กับตัวเขามาจนถึงปัจจุบันนี้กลายเป็นเสียงแห่งคริสต์มาสให้กับทุกคนในญี่ปุ่นมาทุกเจเนอเรชันนะครับเพลงนี้นั้นเปลี่ยนโลกแห่งคริสต์มาสของญี่ปุ่นให้กลายเป็นแบบปัจจุบันกลายเป็นโลกแห่งหนุ่มสาวกลายเป็นโลกแห่งความรักและเพลงนี้นั้นไม่เคยเก่าเลยครับถ้าหากว่าวันที่มันถูกบอกว่าไม่ดีพอแล้วคุณยามาชิตะนั้นเขาเลือกที่จะทิ้งมันไปเพลงนี้ก็คงไม่ได้กลายมาเป็นตำนานแบบนี้ดังนั้นเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับเวลาที่เราถูกคนอื่นบอกว่าเราไม่ดีพอเราอาจจะแค่ไม่ดีพอในสายตาของคนคนนั้นแต่ถ้าสักวันหนึ่งเรายังคงเชื่อมั่นเรายังพัฒนาเรายังปรับปรุงให้ดีขึ้นเรานั้นก็อาจจะได้เจอกับคนที่มองเห็นค่าในสิ่งที่เราทำเราอาจจะพบว่าสิ่งที่มันเคยไม่ดีพอในสายตาของคนหนึ่งนั้นมันอาจจะดีเกินพอในสายตาของคนอื่นหลายๆคนแบบเพลง Christmas Eve เพลงในตำนานเพลงนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเราพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมัครซิกกดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลง Christmas Eve ของคุณยามาชิตะทัตสึโร่นั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าฝนที่ตกกลางดึกคงจะกลายเป็นหิมะทั้งที่ถ้าเป็นคืนนี้แล้วล่ะก็ฉันคิดว่าคงจะกล้าบอกรักเธอได้แท้ๆแต่ในวันนี้เธอคงไม่มาแล้วสินะมันคงเป็นวันคริสต์มาสที่แสนโดดเดี่ยวเหลือเกินสำหรับวันนี้บายเมอรีคริสต์มาสชีวิตของเราพอใจแล้ว